สวัสดีค่ะใครๆก็เข้าครัวนี้นะคะแนนมีเมนูแซ่บๆนัวๆมาฝากอีกแล้วค่ะนั่นก็คือเมนูลาบปลาทูค่ะเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้ววิธีการทำกันก่อนเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างส่วนผสมของเมนูลาบปลาทูนะคะก็จะมีปลาทูนะคะที่เอาไปย่างแค่พอเหลืองค่ะน้ำเปล่าน้ำปลาน้ำมะนาวข้าวคั่วพริกป่นค่ะใบสะระแหน่ต้นหอมซอยหอมแดงซอยผักชีฝรั่งซอยค่ะส่วนผสมครบแล้วไปลงมือทำกันเลยค่ะเรามาเริ่มขั้นตอนแรกของเมนูลาบปลาทูกันเลยค่ะเริ่มจากเราจะมาแกะเอาแต่เนื้อปลาทูนะคะสำหรับปลาทูนะคะตอนเราไปซื้อตลาดเนี่ยมันจะเป็นปลาทูนึ่งใช่ไหมคะแต่ว่าก่อนที่เราจะเอามาแกะเนี่ยเราก็เอาไปย่างสักเล็กน้อยนะคะให้มันมีกลิ่นหอมมากขึ้นค่ะเดี๋ยวน่าจะแกะไปเรื่อยๆนะคะจนหมดแล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะเรามาเริ่มยำตัวลาบปลาทูกันเลยนะคะเริ่มจากใส่น้ำมะนาวลงไปค่ะน้ำปลาค่ะก็พริกป่นค่ะคนเข้ากันก่อนข้าวคั่วลงไปตามด้วยหอมแดงค่ะต้นหอมซอยผักชีฝรั่งซอยค่ะเสร็จแล้วก็เป็นเนื้อปลาทูนะคะที่เราแกะเอาไว้แล้วถ้าหากว่าน้ำยำมันแห้งไปนิดนึงนะคะก็เติมน้ำเปล่าลงไปค่ะไม่พอมีน้ำเสร็จแล้วเราก็ใส่ใบสะระแหน่ลงไปค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราไปจัดใส่จานเสิร์ฟกันค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูลาบปลาทูนะคะเมนูแซ่บๆนัวๆนะคะที่ทำทานเองได้ที่บ้านค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากลองทำตามดูนะคะสามารถชมสูตรและวิธีการทำได้ทาง foodtower.tv ค่ะสำหรับวันนี้นั่นไปก่อนสวัสดีค่ะ